อาจจะเป็นจุดจบของอะไรบางอย่าง แล้วก็คือเช่นเดียวกันเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างเหมือนกันแล้วก็404เดียนาค่ะก็ตามโค้ดปกติที่รู้กัน404 not found คือมันเป็นแบบerror not found ก็อยากสื่อให้เห็นว่าแบบ404ไม่มีทั้งตอนที่ต้องการแล้วก็ไม่เหลือแล้วความรู้สึกตอนที่กลับมา212อาจจะเป็นสูตรคูณ ไม่ใช่เซนค่ะคือ2อ่ะคือตัวแทนของมิตรภาพความรักแล้วก็1เป็นตัวแทนของไซเลนค่ะแล้วก็2นะคะก็คือเหมือนมันเป็นเหมือนจุดยืนของตัวละครเซนนะคะมันคือความรักมิตรภาพแล้วก็ไซเลนส่วน222พีทคือตัวละครที่เขาเป็นเพื่อนอ่ะเขาเป็นความสม่ำเสมอความใส่ใจความที่จะอยู่เคียงข้างไซเลนไปตลอดมันคือความคงที่อะไรก็เลยใส่เป็นเลขเดิมWhat does your good think is the biggest thing she has in common with the character Siren ตัวละครไซเลนเหรอก็คล้ายๆกันในหลายแง่อยู่ค่ะการจัดการกับปัญหาหรือว่าความนิ่งหรือว่าเหมือนเวลาตัดอะไรแล้วก็ตัดเลยเหมือนพอไซเลนเขารู้กับโยรู้ว่าอะไรที่มันไม่ไหวแล้วหรือท็อกซิกมากๆหรือแบบอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีค่ากับสิ่งนั้นอะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปให้ค่ากับสิ่งนั้นแล้วมันสามารถตัดได้ที่แปลว่าแบบตัดชุบอะคือหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าอาจจะใจร้ายไปแต่ว่าถ้าไม่ได้โดนใจร้ายมาก่อนมันก็คงตัดความรู้สึกไม่ได้ขนาดนี้แล้วก็ก่อนที่จะพูดคำว่ายังลืมของอยู่ไหมตอนนั้นไซเรนคิดอะไรอยู่รู้สึกว่าเป็นความรู้สึกลุ้นกลัวแต่เชื่อใจคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบลึกๆแล้วเราเชื่ออะไรบางอย่างในตัวคนนี้จังว่าเขาจะอยู่กับเราแต่เราไม่รู้ว่าเราจะกล้าพอหรือจะดีพอในการแบบขอให้คนคนนึงอยู่กับเราไหมเพราะว่าเคยขอแล้วมันไม่มีคนอยู่ก่อนที่จะพูดกับเซนออกไปก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเราเชื่อใจคนคนนี้จังแต่ว่าสิ่งที่เราเคยเจอมาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ไหมที่จะขอให้คนคนนี้อยู่แต่ก็ไม่อยากเสียฟอร์มจนเกินไปเดี๋ยวเขารู้ว่าเราอยากให้มีแบบอยากมีเขาในชีวิตแล้วก็กลัวจะเสียฟอร์มเพราะว่าไม่ค่อยงอใครก็เลยเหมือนใช้ประโยคเดิมที่เซนเคยพูดว่าเขาลืมของไว้ที่ห้องเราจริงๆเขาก็แค่แบบหลอกแบบหาเรื่องเจอก็เลยถามไปว่าแบบที่บอกว่าลืมของอ่ะแบบยังลืมอยู่ไหมยังอยากกลับมาเอาของอยู่ไหมประมาณนั้นเพราะเราก็มั่นใจว่าตอนที่เหมือนเซนเข้ามาเจอไซเลนกับเดียนาตอนนั้นเราไม่ได้อธิบายอะไรเลยเพราะเราแบบงงอ่ะต้องยื้อไหมหรือเราต้องปฏิเสธอันนี้ไหมหรือต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบไม่ได้อยากได้ไอ้นี่แล้วแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าจำเป็นต้องพูดไหมเพราะไม่รู้ว่าพูดไปอ่ะจะเชื่อไหมไม่รู้ว่าเซนจะอยากฟังความจริงไหมไม่รู้ว่าพูดไปแล้วจะมีประโยชน์อยู่หรือเปล่าก็เลยไซเลนก็เลยเลือกที่จะเงียบทำตัวไม่ถูกเงียบซะเลยWhat emotion
were the hardest to convey while playing silent คิดว่าเป็นซีนที่เดียน่ากลับมาเพราะว่าตอนนั้นอะรู้สึกมันโดนแบบบีบคอคือตอนเล่นอะถ้าในบีไฮน่าจะไม่ได้ตัดไม่มั่นใจว่ามีฉากนั้นไหมที่เราแบบนั่งเนี่ยแล้วก็อาจจะมีแบบในช็อตบีไฮที่เรานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราแบบอยู่อย่างเงี้ยคือเราอะรู้สึกเหมือนมันยากจังวะในการเล่นซีนนี้เพราะว่ารู้สึกใจแบบปึกแล้วก็หายใจไม่ออกเหมือนโดนเหยียบคอก็เลยรู้สึกยากจังวะแล้วก็บางเทคที่เล่นก็จะรู้สึกว่าเหมือน acting เขาก็บอกโยมันเหมือนมันนิ่งไปเลยอะคิดว่าเราน่าจะชัดดาวตัวเองเหมือนแบบพอเจอความรู้สึกที่ extreme มากๆอะตัวละครหรือตัวเราด้วยแหละเลือกที่จะคัดความรู้สึกโดยการนิ่งไปเลยก็เลยกลายเป็นว่าเอาไงดีนะอยู่ดีก็แบบเหมือนแบบไม่รู้สึกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นซีนที่หนักหน่วงอะคือนักแสดงที่เล่นด้วยกันเนี่ยก็ส่งอารมณ์มาได้ขนลุกมากคือแค่เขาเรียกชื่ออะรู้สึกขนลุกมากแล้วก็แบบทรมานอะคือทรมานจนแบบปวดหัวรู้สึกว่าเล่นยากจังซีนนี้รู้สึกเจ็บไปหมดเลยอะถึงไหนแล้วนะอะไรที่ทำให้ตัดสินใจเลือกทำสตอรี่นี้แบบอะไรที่เป็น first idea หรือ emotional ที่มัน spark the concept of the film ตอนแรกมันมีหลายเรื่องมากที่อยากทำก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันที่เป็นเรื่องนี้เหมือนมันชัดที่สุดตอนแรกเขียนหลายเรื่องหลายดราฟมากร้องไห้เยอะมากเพราะว่าไม่รู้ว่าทำได้ดีพอหรือยังแล้วไม่รู้ว่าเรื่องนี้เอามาทำจะสนุกไหมแล้วพอลองแต่งไปแต่งมาทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าก็ต้องเป็นเรื่องนี้แหละที่จะสื่อความเป็นตัวเราได้มากที่สุดขนาดแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยน้องๆในค่ายเดิมก็มาพูดแบบพี่โออันเนี้ยโคตรพี่โอเลยดูออกเลยว่าแบบทั้งโทนภาพเนื้อเรื่องหรือคำพูดอะไรเงี้ยวันนี้ก็ไปคุยกับผู้ใหญ่มาเขาก็ว่าเฮ้ยโยแบบหนังโยแบบโคตรเป็นโยเลย รู้สึกว่าคำพูดอะไรเงี้ยเหมือนโยเลยอะไรเงี้ยก็ใช่สิก็เป็นคนเขียนเหมือนแบบพูดน้อยแต่ว่าพูดแบบต้องตีความอีกทีหนึ่งบางคนก็คิดว่าแบบตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะดูยากไปไหมคนจะเข้าใจไหมแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วยังมานั่งคิดว่าจะทำให้ใครดูแล้วก็เลยได้รู้ว่าจะทำให้โยบี้ดูเพราะฉะนั้นแล้วโยคิดว่าโยบี้มีกระบวนการคิดที่ลึกซึ้งซับซ้อนและมีขั้นมีตอนแล้วก็น่าจะรู้จักโยพอสมควรก็เลยเลือกแล้วก็เชื่อว่าโยบี้จะเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ It is clear to me that being a director, producer, actress are different responsibility. That's what it's like being involved in the entire process and being the one in charge. Which one did you enjoy the most? Which one felt the most stressful? How do you manage the responsibility of each role without it affecting the others? It's quite hard แบบยากมากคำถามนี้ความรู้สึกว่าเป็นยังไงที่ได้ involve กับทุก process แล้วก็ดันได้เป็นคนเป็นนักแสดงด้วยใช่ปะจริงๆมันอยู่ใน require ที่อาจารย์สั่งนะก็เลยต้องทำแต่พอได้ทำแล้วก็รู้สึก amazing แบบเราทำสิ่งนี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยยากอยู่ค่ะยากกดดันแล้วก็ร้องไห้จนแบบเคยร้องไห้จนพูดพี่เกดว่าหนูไม่เรียนละหนูไม่เรียนจบแหละหนูไม่จบแหละหนูแบบไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยคือเครียดมากจริงๆแต่ว่าโชคดีที่ว่ามีคนที่อยู่ข้างๆตลอดแบบ
แม่ก็จะคอยให้กำลังใจพี่เก๋ก็จะคอยแบบปลอบว่าแบบไม่น้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งพี่ๆผู้ใหญ่คนอื่นๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยกัสอย่างเงี้ยก็จะแบบโยทำได้ แบบเกิดมาไม่เคยเห็นใครแบบไม่เคยเชื่อมั่นในตัวใครเท่านี้มาก่อนอะไรคือเหมือนทุกคนแบบส่ง positive energy ให้มากๆจนบางวันที่เราไม่เชื่อในตัวเองแต่ว่าแบบจะทำมันได้เพราะว่าพวกเขาเชื่อแล้วก็มีโยบี้ด้วยแบบเหมือนโยบี้ก็คอยพูดคือเครียดจนถึงขั้นที่อยู่ๆหลุดไปเลยแบบขำเลยอะอยู่ดีเล่นบ้าเลยอะไรอะแต่ก็ผ่านมาได้เพราะว่าคนรอบข้างค่ะแล้วก็ความตั้งใจของเราที่โอเคแบบไม่อยากทำให้โยบี้ผิดหวังสิ่งที่ยากที่สุดคือพอเราเป็นคนคุมด้วยดูภาพรวมด้วยต้องดูภาพเล็กด้วยทำเรื่องจิกๆด้วยทำเรื่องใหญ่ๆด้วยแล้วก็เล่นด้วยมันแยกประสาทยากมากแล้วก็เครียดมากๆด้วยเราอยากจะ manage ให้กองเราแบบมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยต้องทำหลายอย่างควบคุมหลายอย่างค่ะif you could choose only one scene from Never Fade, which one would be your favorite and why? ฉากจบค่ะชอบฉากจบเพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครไซเลนมันไม่ได้โดนฮีโร่มาช่วยอะแต่ว่ามัน realize ด้วยตัวเองแล้วมันก็มีการเติบโตด้วยตัวเองแล้วมันก็ก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเองในการกลัวที่จะแบบจะขอความช่วยเหลือกลัวที่จะถามว่าคนคนนี้ยังอยากอยู่กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยดูเติบโตค่ะเริ่มพูดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆตอนจบอะมันไม่ใช่จบปลายปิดนะมันไม่ได้บอกว่าเขารักกันหรือว่าเป็นแฟนกันนะคือมันจบปลายเปิดคือเขาก็แค่เหมือนแบบแบบยังอยากมีคนนี้อยู่ในชีวิตนะมันก็ไม่ได้จบแบบว่าเป็นแฟนกันนะคือรู้สึกทุกความสัมพันธ์มันก็เป็นได้หลายแบบอะ Did university require revision throughout the project or did they mostly encourage your original version มหาลัยไม่ได้แก้อะไรเลยค่ะเขาให้อิสระในการเล่าเรื่องมากๆค่อนข้างจะเปิดกว้างมากๆเลยก็เลยได้อิสระเต็มที่ในการทำเขาจะมีแค่แบบเพลงอย่าติดลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวบางทีไลฟ์สตรีมมิ่งแล้วมันติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคอนเซิร์นมาบ้างแต่ว่าอย่างอื่นคือเขาค่อนข้างจะเปิดกว้างอะWhat's the biggest lesson you learned from making your first thesis theme that you will carry into your career project จริงๆทุกอย่างเลยนะทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ดีเราได้รู้วิธีการคือจริงๆในกองอะซีนวันโลเคชั่นวันที่ถ่ายในร้านสักอะวันนั้นอะงบจุกใจมากเพราะว่าห้องน้ำมีห้องเดียวใช่ปะยุก็เลยทำการเอารถห้องน้ำใหญ่ๆที่มันมีหลายๆห้องที่มันมีแอร์มาตั้งไว้แล้วก็มีเต็นท์แอร์เพราะว่าไม่อยากให้ทีมเมคอัพร้อนแล้วก็มีเต็นท์กินข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยคืองบวันนั้นอะจุกใจมากคือเกินกว่าที่ได้สปอนเซอร์มาเยอะมากอะแล้วก็ทุกโลเคชั่นนะคะร้านนะคะมันไม่ใช่ร้านสปานะคะมันคือโลเคชั่นร้านสักจริงๆที่มีอยู่จริงนะคือเราใช้โลเคชั่นจริงๆโยเดินไปขอเขาแบบว่าพี่คะฟังดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็น่ารักมากเจ้าของร้านเขาก็ให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นร้านสักจริงๆนะมันอาจจะแค่ดูมีเทสมากไปหน่อยเท่านั้นเองคนเลยเข้าใจผิดว่าเป็นร้านสปาหรือเปล่าแต่ว่าก็แล้วแต่เทสคนอะอย่างไปดูที่เครดิตอะค่ะก็คือช่างสักสอนสักจริงๆแล้วก็สักจริงๆลองไปดูได้มีคนใช้แบบโลเคชั่นนี้ค่อนข้างก็เยอะอยู่นะDo the books and DVD on the nightstand have a deeper meaning or message หมายถึงพร็อพใช่ไหมพร็อพทุกพร็อพมี symbolic มากจริงๆหลังเรื่องนี้มี symbolic หลายอันมากแล้วก็พร็อพพวกหนังสือ DVD หรืออะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนไปเสิร์ชหาข้อมูลแล้วก็ดูกันนะคะว่าอะไรที่เราซ่อนไว้ในเรื่องนี้บ้างคือเราคิดมาหมดแล้วทั้งสีทั้งแบบว่าการจัดวางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนังสือมันจะมีเรื่องแป๊บนึงนะจดไว้อยู่เขามี By Your Name เนาะแล้วก็เยอะอะทุกคนสามารถไปแบบซูมดูได้ Beautiful Things เนี่ยซึ่งอยากให้ทุกคนลองตีความดู What's your favorite movie quote favorite หรอคิดก่อนนะจริงๆก็แอบชอบประโยคหนึ่งที่ไซเลนตอบกับเดียนาว่าแบบแล้วนี่ขอเหรอเหมือนเป็นความรู้สึกของตัวละครที่แบบได้ตอบสักทีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบแบบคือเขาพูดว่าฉันทำดีกับเธอมาหลายวันแล้วนะใช่คำว่าหลายวันแล้วนะตอนแรกนั่งคิดมันเมคเซนส์ไหมนะโยโกะหลายวันคนบ้ามันจะแบบหลายวันแล้วแบบจะนี่แต่มันมีอยู่จริงนะก็แบบ หลายวันแล้วนะเราบอกหรอนี่ขอหรอขอบคุณนะขอบคุณที่ทำในสิ่งที่ไม่ได้ขอแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่บอกว่าแต่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนี่ไงคือเหมือนตัวไซเลนพูดว่าแบบรู้ไหมว่าวันที่เขาต้องการมากๆอะแต่เธอกับแบบไม่อยู่อะแล้วเดน่าก็ตอบว่าก็อยู่แล้วนี่ไงแล้วนี่ก็เลยบอกว่าเหมือนไซเลนก็เลยตอบไปว่าแต่ว่าเราไม่ได้อยู่แล้วไงที่แปลว่าเราไม่ได้รักเธอแล้วไงเพราะว่ามันเหมือนแบบวันที่ไซเลนเกิดเรื่องเขาเลือกที่จะแบบเอาแต่ใจอะแล้วก็ให้ไซเรนแบบเหมือนไปหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบไม่รู้ดิตะกะมันแบบเดน่ามันก็ไม่ได้ผิดหรอกทุกคนมีความจำเป็นในแบบของมันอะแต่หมายถึงในมุมไซเรนก็คือก็แล้วไงก็โอเคก็ไปสิก็เนี่ยไปสักทีอะไรเงี้ยแล้วซึ่งตัวในเรื่องค่ะต้องอาจจะสื่อสารแบบอาจจะเข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันผ่านมาประมาณ 2-3 ปีแล้วผ่านมา3 ปีแล้วจนแบบยายพีดลงกับไซเรนแบบว่ามันเหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่ไซเรนเอาคนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดียน่าเห็นผ่านมา3 ปีแล้วด้าก็เลยแบบเหมือนจะรีไรซ์ได้แล้วก็เลยจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเขากลับมาเพราะเขาเห็นรูปนั้นเฉยๆก็เลยแบบว่ามันก็เลยดูใจร้ายมากๆตัวไซเรนอะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะที่แฟนๆเดากันมาก็จะมีแบบซิมโบลิกกับซับเทคที่เยอะค่อนข้างมากค่ะอาจจะต้องใช้ความวิเคราะห์ขึ้นนิดนึงเหมือนแบบทั้งนาฬิกาโทนสีต้นไม้ตำแหน่งการยืนการวางชุดความเงียบหรือว่าการที่ตัวละครพูดอีกอย่างแต่ว่าแสดงท่าทางอีกอย่างก็อยากทุกคนแบบมาช่วยกันเก็บแชร์ว่าแบบเจออะไรกันมาบ้างนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะสำหรับกิฟต์เอาเวย์ต่างๆที่เอามาแจกเพื่อนๆเนาะจริงๆยังไม่ได้เห็นอันจริงเลยอะแต่ว่าเห็นที่เขาแบบแชร์ว่าเขาได้กันแล้วก็ขอบคุณพาร์ทเนอร์ทุกคนเลยทุกคนแบบใจดีกับยงมากเดี๋ยวจะมีสิ่งที่เปิดในวันนั้นโพสต์ลงเหมือนกันซึ่งมันก็คือด็อกิเมนทารีค่ะแล้วก็มีโลอัพด้วยวันนั้นแต่ต้องอันนั้นเป็นความตั้งใจของโยที่โยจะไม่ได้เดินไปตรงนั้นเพราะว่าจริงๆเห็นแล้วก็คุณแม่ไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยแต่ว่าตัวโยอะค่ะด้วยความที่สถานการณ์วันนั้นน่ะสถานที่เขากลัวการแบบชุลมุนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยขอความร่วมมือนิดนึงแล้วก็เราก็เลยโอเคเดินไปในตรงที่มันจะไม่ขวางทางคนอื่นแต่ว่าเห็นแล้วก็ appreciate มากน่ารักมากแม่โยก็มาชมให้ฟังแล้วก็ด็อกิเมนทารีนะคะจะปล่อยวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มอันนี้คือโยอ่านสรุปแบบว่าที่โยทำไว้เพราะว่าโยกลัวว่าโยจะมึนจนโยไม่ได้พูดนะคะแล้วก็เสาร์นี้นะคะลงด็อกิเมนทารีค่ะ 1 ทุ่มแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอค่ะลงวันที่17เวลา 1 ทุ่มค่ะแล้วก็จริงๆโยอยากฝากทุกคนตัดคลิปลง TikTokได้ไหมเป็นคลิปสั้นๆเหมือนแบบเอาฉากนู้นฉากนี้มาลงสั้นๆซึ่งโยชอบมากๆเลยแล้วก็ฝากติดแท็กในว่าเฟซด้วยนะคะฝากเพลงวันที่มีเธอด้วยนะเผื่อว่าจะมีอะไรออกมาอีกแต่ว่าคลิปสั้นชอบมากสนุกมากสามารถตัดละครคุณธรรมให้ได้เลยสนุกมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็คือกำลังทำเบิร์ธเดย์แฟนมีตค่ะ
จดบูลเลต์พอยต์อยู่คือเบิร์ธเดย์แฟนมีตรอบนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โยแบบรีเควสหลายๆอย่างซึ่งทีมเก็บออมก็น่ารักกับโยมากเหมือนเขาก็พยายามทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดคือก็ใหม่มากสำหรับเราทั้งสองฝั่งเหมือนกันค่ะทั้งโยโกแมเนจเมนต์แล้วก็ทีมเก็บออมตั้งใจมากๆที่จะทำแฟนมีตนี้ขึ้นมาซึ่งเดี๋ยวมันจะมีประกาศออกมาวันที่น่าจะ21นะ21เดือนนี้แล้วก็27กดบัตรค่ะ27จะกดบัตรให้เวลาเตรียมตัวและงานนะคะจัดวันที่25กรกฎาคมเพราะว่าเรามีแฟนต่างชาติด้วยเนาะคือวันเกิดอยู่อะ19กรกฎาคมถูกไหมแล้วมันตรงกับวันอาทิตย์ซึ่งบางคนอาจจะต้องทำงานโยก็เลยคิดว่าโอเคงั้นโยจัดวันที่25เป็นวันเสาร์แล้วกันแบบอย่างน้อยศุกร์บินมาเสาร์วันนี้แล้วอาทิตย์ยังบินกลับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไปทำงานแบบไม่เหนื่อยมากซึ่งก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวน่าจะมี merchandise ออกมาซึ่งจะมีทั้งฝั่งของทีมกิฟออมแล้วก็มีฝั่งของ Yogo Management ที่ทำ merchandise ออกมาด้วยค่ะแล้วก็เสื้อ Never Fade จริงๆมันยังเหลืออีก200ตัวนะคะถ้าคือ Never Fade คือลงไปเยอะมากเลยค่ะทุกคน Never Fade เสื้อยังอีก200ตัวกะว่าจะเอาไปถ้าแบบว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ผลิตเพิ่มนะแต่ว่ามันยังเหลืออยู่200ตัวน่ะคือหนูกะผิดน่ะคือจริงๆก็ทุกคนได้ไปเยอะแล้วแหละเสื้อน่ะแต่ว่ามันยังเหลืออีก200ตัวก็เลยกะว่าจะขอเอาไปขายเพิ่ม แบบว่าในวันเกิดด้วยได้ไหมมันเหลืออีก200ตัวกว่าๆ นั่นแหละของเนว่าเฟสจริงๆทุนใช้เยอะกว่าสปอนแล้วก็ใช้ของตัวเองไปด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเดี๋ยวรอบหน้าจะคำนวณให้ดีขึ้นค่ะขอโทษค่ะเรื่องคำนวณให้ดีขึ้นค่ะขอโทษค่ะเรื่องไซส์ด้วยแหละแล้วก็เรื่องส่งไปต่างประเทศด้วยแต่ว่าจริงๆโปรเจกต์เนว่าเฟสคือเกือบครึ่งล้านไม่รวมสปอนอะซึ่ง ค่อนข้างจะจุกเลยล่ะแต่ว่าก็ดีใจที่แบบได้ทำให้ทุกคนเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการแบบซื้อ memories ด้วยแบบอยากมีโมเมนต์ตั้งใจทำให้ทุกคนเพราะทุกคนก็ตั้งใจทำหลายๆอย่างเพื่อโยมาเยอะแล้วใช่คือลงทุนเยอะมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าทำเพื่อโยบีก็ด้วยแต่ว่าทีเนี้ยค่ะอยากให้สวัสดิการของทีมงานทุกคนน่ะดีมากๆด้วยก็เลยใช้งบเยอะมากเลยใช่มันไปหนักแบบหนักจริงๆตอนแรกมันไปหนักวันที่เป็นโลร้านสักหนักมากในวันนั้นอะแล้วก็ทีมไฟเราก็ใช้ทีมไฟจริงกล้องก็ใช้ทีมกล้องจริงกล้องแบบถ่ายหนังจริงถ่ายไฟก็ไฟจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไฟใหญ่เซตใหญ่แล้วก็วันแฟนมีนะคะใช้ทีมโปรเฟชชั่นอลหมดเลยเพื่อให้มันไม่เกิดปัญหาอะไรเยอะก็เลย นั่นแหละ คือกลัวทุกคนร้อนด้วยแหละวันนั้นอะแต่ก็ถือว่าเป็นการฝึกค่ะฝึกในการคำนวณให้ดีขึ้น แต่ว่ารอบนี้ถือว่าเป็นของขวัญให้โยบีค่ะซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าทำหลายอย่างคือวันนี้ทำหลายอย่างมากแบบว่าถ่ายโปสเตอร์แฟนมีตแล้วก็ทำบางอย่างแล้วก็ทำบางอย่างแล้วก็ทำบางอย่างแล้วก็มาไลฟ์ใช่ซึ่งบอกไม่ได้กะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะไปทานข้าวแล้วแล้วก็ 18นี้เจอกันนะคะเขาเรียกว่าอะไร18นี้ถ้าใครมีบัตรก็เข้ามาเป็นเพื่อนได้นะกลัวว่าจะเงียบกริบเลย แล้วก็20
MCM ค่ะ MCM คืออันนั้นคือได้กระเป๋าด้วยนะทุกคนคือทุกคนเลือกกระเป๋าตามที่ทุกคนชอบได้แล้วก็ได้มาทำเค้กด้วยกันมาหากันได้นะคือเพิ่งรู้ว่าวันนั้นมันตรงกับวันสำคัญของมามีที่จีนด้วยใจแป้วเลยคิดเลยแม่ผมมาไม่ได้แล้วหรออย่างเงี้ยก็รู้สึกผิดมากเลยที่แบบว่าไม่ได้ดูให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสียใจนิดนึงแปลว่ามันเป็นวันสำคัญของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะทำให้เต็มที่แบบขอโทษด้วยจริงๆด้วยคิวหลายๆอย่างมันสถานที่อีกอะไรเงี้ยมันลงได้วันนั้นจริงๆแล้วก็อยากให้มีมามากแต่ว่าวันมีตั้งมากดันมาได้วันที่แบบมามีไม่ว่างกันแต่ไม่เป็นไรก็แต่มันมีคนไทยก็มาหนีใช่ไหมจะมีทั้งเค้กมีทั้งอะไรด้วยแล้วก็ยอดอะไรนั่นแหละก็แต่โพลารอยด์อะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆแล้วคือกดจะไปทำเค้กกับทุกคนค่ะแล้วก็ทุกคนก็ได้กระเป๋ากลับไปฝากคุณแฟนสาวที่บ้านด้วยแล้วก็21เป็นงานเกอร์แลงค่ะเดี๋ยวเจอกันที่งานเนาะช่วงนี้ฝนตกอย่าลืมพกร่มแล้วก็ยาแก้ปวดแก้อะไรด้วยนะเผื่อไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพัดลมด้วยมันร้อนชื้นเดี๋ยวมันอบอ้าวแต่ว่าใส่รองเท้าแบบรองเท้าแตะเช่นพับชูก็ได้นะถ้าแบบฝนมันตกเงี้ยก็ใส่พับชูก็ขอคิดก่อนมันมีอะไรอีกเลยคุณแล้วก็วันที่26ค่ะงานLove Galaxy ใช่ก็มาเจอกันได้นะคะได้แชร์มุมมองความรักต่างๆค่ะแล้วก็เดี๋ยววันอื่นจะมีบางอย่างผมมาให้เห็นเองแหละประกาศ21เดือนนี้แล้วก็กดบัตร27เดือนนี้ค่ะงานวันที่25เดือนหน้าค่ะมีอะไรอีกไหมนะไม่น่ามีละประมาณนั้นซื้อมาแล้วค่ะรองเท้าแตะทุกคนถ้าแบบ ทุกคนใส่แค่รองเท้าแตะหรือเปล่าคือแบบว่ารองเท้าช่องอื่นๆนี่ใส่กันไหมส้นสูงอะไรเงี้ยคิดเลยแหละYeah, today I just finished my work. อะไรสู้ๆมีมาไหมมาหรือเปล่า20นี้on 20 MCM you got special moment ตอนนี้ไม่รู้มีกี่คนแล้วอ่ะเดี๋ยวไปหลอกถามก่อนไปทำเค้กจริงเหรอมาได้เหรอดีใจมากเลยคือตอนแรกที่บอกว่าตรงกับวันหยุดแบบสำคัญของที่จีนใช่ไหมใจแป้วเลยนั่งคิดเลยมีไหมเนาะคือปกติเราจะรู้สึกว่ามันมีมาแน่ พอบอกตรงปุ๊บจบเลยBabe, are you coming, babe? 20. Sure. Oh, really? 可以来啦！真的吗？你咋的？真的。我等你了，他自己不讲，好想你了。可以来吗？我怕没有住了，但是我知道了。
18 18 yeah if you can come just come I'm afraid that I'm gonna a bit lonely on that day อ๋อแล้วก็วันที่มีเธอใครมีแฟนอ่ะก็เอามาลงกับแฟนได้นะคะเป็นคอนเทนต์ค่ะส่วนใครไม่มีสู้ๆค่ะเดี๋ยวเราโสดไปด้วยกันก็ลงกับโยสิเพราะเธอที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่เชื่อในรักเลยอยากให้มันตัดคลิปเป็นแบบเป็นเหมือนแบบคอนเทนต์หวานๆอวดแฟนอย่างเงี้ยจริงๆแต่งให้โยบี้มีคนบอกว่ารู้ไหมตั้งแต่นั่งมาโยโกะพูดถึงแต่โยบี้โยก็เลยนั่งคิดว่าหรอไม่รู้ตัวเลยเหมือนแบบตอนนั้นไปคานส์มั้งแล้วคนก็บอกว่าตั้งแต่ฟังมาหัวโยดูมีแต่โยบี้เนาะโยก็เลยบอกว่าหรอไม่รู้ตัวเลยอะจนคนทักอะก็เลยรู้สึกว่าก็จริงแหละชีวิตเราแม่งก็มีแต่เขาอะมีแต่พวกแบบพวกเขาอะก็คือพวกเธอนั่นแหละที่ดูอยู่ก็คือโยบี้เหมือนแบบนานเท่าไหร่แล้วนะที่เราคิดถึงแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยแบบบ้าจริงนี่ใจเป็นอะไรนะเนี่ยทำไมเราหยุดยิ้มไม่ได้ล่ะ Love you yes I love you too มีมาไหมแม่มาพี่ทีหนึ่งก็ได้จะเรียกพี่ทีหนึ่งสัญญาว่าจะเรียกพี่ทีหนึ่งแม่ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยไลฟ์เลยสนุกมากนั่งดูแฟนคลับลงคลิปไลฟ์นู่นทำนี่บางทีแบบหลับแบบบางทีแบบง่วงนอนแล้วมันหลับไม่ได้อะแบบหลับยากอะก็เปิดดูโยบี้ไลฟ์บ้างดูคลิปโยบี้แล้วหลับคอไปเลยหนูจะเรียกพี่ทีนึงแม่อยู่ไหมแม่20แม่มาไหมโฮ้สำนักเฮ้รอผมรอคุณอยู่คุณจะทำผมใจแป้วคุณจะมาใช่ไหมคุณบอกผมหน่อยเอาจริงอะโยอะบอกกับทีมเลยว่าโอเคงานแนวนี้เราอาจจะนานๆมาทีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่อยากให้เป็นขับลำบากแม่หายไปเลยอะแม่ผมหายไปแล้วอะอย่าบ่อย ไม่บ่อยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จริงจะไม่รับเลยด้วยจะไม่รับเลยอะไรที่เป็นเหมือนแบบท็อปอะไรเงี้ยจะไม่รับแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบการันตีแน่นอนเหมือนแบบว่าแบบว่าได้นะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าทำไปแล้วแบบเสียเปล่าไม่ได้มาร่วมอะไรเงี้ยก็พูดกันอยู่เรื่องนี้จะเรียกพี่หวานถ้าสมมติว่ามาวันที่20ได้ไหมอะได้ไหมพี่หนูอยากไปซื้อบ้างอะอยากได้บ้างอะมันจะมีของพี่โยบี้ที่เขามีกล้องอันจิ๋วๆอะอันนั้นมันใส่ยังไงคือมันดึงเฮ้ยมาวันที่20ไหมเพื่อนมันจะเมาเรื่องนี้อะคืออันมันไปซื้อที่ไหนหรอไอ้กล้องที่มันเป็นกล้องอย่างเงี้ยที่ถ่ายออกมาแล้วมันใช้เครื่องคิดเลขถ่ายอะที่มันแตกๆอะคือมันน่ารักละมุดมันดีมากอะคือแบบมันน่ารักมากเป็นกล้องอันเท่านี้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบไม่รู้ว่าเอารูปออกมายังไงอะแต่ว่าแบบมันเป็นวิดีโอที่ดูเหมือนสมัยก่อนอะคุณที่ชงกาแฟคะคุณจะมาใช่ไหมคะดิฉันคาดหวังมากเลยนะคะสุดหล่อมาฮากิตาในตอนมีขายจริงเหรออยากเห็นอ่ะเขาดูตะกร้าหน่อยอยากซื้ออันนั้นมาบ้างอยากได้บ้างมันน่ารักมากเลยคือตอนนี้โยอยากซื้อกล้องที่มันเป็นแบบกล้องโปรแต่ว่าพี่ไข่ดาวเบรกไว้บอกว่าทำงานก่อนใช้เงินเยอะแล้ว
อยากได้แบบอะไรนะ ที่มันเป็นอะไรนะ Fuji X5 ป่ะทุกคนใช้เป็นบ้างมีใครเคยใช้บ้าง T5 จำไม่ได้แต่ว่าใครเคยใช้บ้างทุกคนมันใช้ดีไหมจริงเหรอใช่อยู่เหรอเป็นไงคะมันดีไหมหรือว่าซื้อรุ่นอื่นดีกว่าโอ้หมอดาสวัสดีค่ะเจอกันนะคะหมอดาและทุกพื้นที่มีแต่ SLC ยังไงล่ะ ช่วงนี้หน้าโทรมๆค่ะจะวันเกิดหนูแล้วนะหมอดาต้องไปทำสวยที่ SLC ก่อน ถึงจะเตรียมพร้อมกับแฟนมิตรวันเกิดนะคะ The same birthday oh really happy birthday เอาวันนี้นี่ ทุกคนคะหมอดามาค่ะทุกคนพิมพ์ SLC สิค่ะ ทุกคนคะ SLC ค่ะพิมพ์เข้าไปสิคะพิมพ์เร็ว SLC นี่ทุกพื้นที่มีแต่ SLC ถ้าเราอยากใส่รองเท้าแตะนุ่มๆเราต้องลองพับชูค่ะถ้าเราอยากฉีดน้ำหอมตอนนี้เกอร์แรงเป็นสิ่งที่น่าสนใจหรืออยากสะพายกระเป๋าสักใบ MCM เข้าได้นะคะตอนนี้น่ารักมากเลยค่ะแล้ววันที่20เจอกันกับ MCM นะคะ21เกอร์แรงค่ะและถ้าเราจะพูดถึงความสวยความงามเราก็ต้องอะไรคะพูดแล้วพูด SLC สิเผื่อจะมีหน้าหนูอยู่ตรงป้ายใหญ่ๆตามถนนใช่ไหมคะหมอดา ถูกค่ะโยบี้ทุกคนเป็นอันที่รู้จักกันนะคะว่า SLC สวยมากเขามีหลายสาขามากเลยนะคะที่ได้ยินมามิวโตสวยนะคะดีมากจัดไป แล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยใส่พับชูเกอร์แรงไปเข้าใช้บริการที่ SLC ค่ะทุกคนป้าไปซื้อเค้กมาเป่าดีกว่าป้าค่ะถ้าสมมติว่าวันที่20เรามาทำเค้ก MCM ด้วยกันแต่ป้าก็ไม่ต้องไปซื้อเค้กนะคะเพราะว่าได้เค้กฟรีเลยจริงๆหนูอยากให้ทั้งป้าปักกับมัมมี่กับจะดีเลยมาทำเค้ก MCM ด้วยกันได้ทั้งกระเป๋าได้ทั้งเค้กและสเปเชียลโมเมนต์สุดพิเศษกับลูกน้อยหนูจะนั่งจับเค้กทำนี้เลยค่ะหนูก็อยากให้ทั้งแต่ดีและมัมมี่ของหนูมาร่วมทำเค้กฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของหนูให้มัมมี่กับแต่ดีเห็นพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของหนูค่ะกำลังฝึกจับทำเค้กเลยอะค่ะแบบจับทำเค้กเลยใช่ค่ะใช่คือถ้ามีดีและมัมมี่อยู่ด้วยกันคือคงจะเป็นทุกอย่างที่ใฝ่ฝันอะจริงค่ะถูกค่ะและพี่แมวแก๊งแมวถ้ามีแมวก็ต้องมีโยโกะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาแต่งเค้กด้วยกันในวันที่20ถูกไหมคะทุกคนแต่ดีขายหลอดไฟแป๊บเดียวแต่จิกก็ได้เค้ก2 ก้อนเลยถ้ามีแต่ดีก็ต้องมีหมามีต้องมีนะถ้าไม่มี2 คนอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็จะไม่ใช่เป็นคู่กันฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกันไม่ได้เดี๋ยวนี้จะแยกกับมัมมี่หรอคะทำใจไม่ได้แล้วนะคะ
อย่าทิ้งมัมมี่ของหนูนะคะดีกับมัมมี่ก็ต้องเข้ามาทั้งนั้นแหละโลกกำลังจะจับเค้กเราจะตกแต่งเค้กเลยตกแต่งเค้กแสนสวยอะเค้กแสนสวยตอนนี้อินเตอร์แฟนงงว่าพูดอะไรอยู่สำนักคะสำนักจะมาใช่ไหมคะพี่ที่อยู่บนฟ้าถ้าได้ยินโปรดรับรู้ไว้ด้วยพี่แมวก่อนหน้านี้อาจจะมีการ long distance เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ความรักของเรามันใกล้แล้วนะคะมันใกล้กันมากขึ้นแล้วก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นแผ่นดินที่แยกเราออกจากกันแต่ตอนนี้เราอยู่แผ่นดินเดียวกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะมาแต่งเค้กด้วยกันเถอะได้โปรดเถอะได้โปรดมาที่ประเทศของฉันโอ้ทารกโอ้น้ำผึ้งสำนักค่ะเธอค่ะมิมี่อยู่เป็นคนเลือกกิจกรรมนี้เองแหละแต่งเค้กอะเพราะว่าเซรามิกอาจจะไม่ไหวหรือถ้าจะวาดรูปเคยเห็นโยบี้วาดรูปแหละเลยบอกไม่มีมาไหมแล้วเธอเลือก20ไม่มีเขาจะไม่ขออ้อนวอนอะไรเธออีกเขาจะไม่คอมเพลนเรื่องเธอใช้เครื่องคิดเลขถ่ายเขาแต่ว่าเธอช่วยมาเจอกันได้ไหมเขาจะไม่บ่นเธอเรื่องกินอาหารแมวอีกต่อไปผมจะไม่บ่นคุณเรื่องคุณกินแมวเลียในครั้งนั้นผมยังจำได้ดีอีกเรื่องหนึ่งค่ะทุกคนสำหรับแฟนๆนะคะที่ได้รับผลกระทบทางภัยธรรมชาตินะคะเหตุแผ่นดินไหวก็รู้สึกอยากขอให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะขอให้โยบี้ปลอดภัยนะคะโยบี้ที่ฟิลิปปินส์ hope you guys safe and I'm here beside you guys okay I hope everything can be like the situation can be better yeah I'm here for you guys pray for you guys I hope you're doing well and safe love you มหากิตาแล้วก็เห็นโยบี้ในค่ะก็เป็นห่วงแฟนๆโยบี้ที่ฟิลิปปินส์ใช่ไหมเห็นแล้วเหมือนกันแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงมากๆเลยใช้โอกาสนี้ในการแบบฝากส่งความรักให้แฟนๆที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะทุกคนก็คือเป็นห่วงเขามากเลยฮัลโหลเวียดนามจริงๆมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกอยากเห็นแหละให้คอมมูนิตี้ของเรามีความห่วงใยอ่อนโยนเป็นบ้านที่ปลอดภัยให้กันและกันเหมือนที่เราเคยแบบให้สัมภาษณ์ไปแล้วทุกคนเห็นสัมภาษณ์วันนี้หรือยังบัดเดย์แฟนมีตน่ารักมากfor Yobi from Philippines if you guys safe or if anything like the situation is better can you just text or type or anything to let us know because we really worry about you guys if everything is better just type anything and text Yuko Pasara to like update for your situation okay we really like worry about you guysไม่ได้ครับแม่ครับแม่20ครับแม่ครับโอเคเดี๋ยวอาจจะต้องไปแล้วทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะป่วยแล้ว
คือว่าเวียนหัวนิดนึงแต่ว่าต้องหาเวลามาพูดคุยอัปเดตกันแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายฝันดีค่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหิวมา3 ทุ่มหรอไปหาอะไรกินก่อนนะขอโทษที่วันนี้ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเยอะนะคะ อยากให้แบบแฟนๆไทยช่วยคอลเลกและช่วยแปลให้น่าจะ stable กว่าแบบกลัวว่าเดี๋ยว meaning มันคลาดเคลื่อนนะคะแฟนๆที่ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ขอบคุณมากจริงๆนะคะ thank you รักนะบ๊ายบาย